โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Ranger อีกแล้วนะครับ ก็หลังจากห่างหายกันไปนาน ก็ต้องขอโทษด้วยพอดีไปเรียนครับ โอเคครับ โอเคครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีก็นั่งปั๊มน้ำโอเคครับ ได้ตังมาครับ ได้อะไร ผมว่าการ์ดเงินครับ นั่นไง มันไม่น่าจะได้ของดีอยู่แล้ว โอเคครับ โอ้โห อันนี้อีกแกมันขึ้นตลอดอ่ะมาโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะได้อะไรมั่งโอเคครับกดไปเรื่อยๆครับมาอันนี้ก็ช่างจะเล่นง่ายครับโอเคครับโอเคได้อาหารมาเยอะอยู่ครับอ้าวออกทำไมเนี่ยช่างมันครับเดี๋ยวครับตอนนี้เดี๋ยวเราสุ่มกันเลยนะครับ ไม่ได้สุ่มกันนานเลยก็ทำไมสุ่มไม่ได้ครับเหมือนวันนี้ให้ผมทำอะไรก่อนอ่ะก็ไม่รู้นะครับโอเคครับเข้าไปเลยพักนะครับเหมือนมันจะให้ผมเล่นแล้วมั้งผมยังไม่เคยผ่านด่านนี้ได้เลยครับไม่รู้นะว่าเสียงจะเข้าคลิปป่ะโอ้โหดูมันทำกับฉันได้โอเคครับเรียกตัวที่ไม่ค่อยเก่งออกมาครับแล้วเราก็เรียกออกมาก็คล้ายๆไลน์เจอร์นะครับตีครับโอเคครับแก๊งอัศวินครับตัวละขวางข้ามันทิ้งตัวสายลอยเรามาครับข้ามันนะเปิดทางให้สายลอยโอ้โหแหลกเลยครับอะไรแหลกได้ขนาดนี้โอเคครับจับกันเลี้ยงไว้ไหนวะโอเคครับเราจะลุมเราจะอัดป้อมมาเรื่อยๆนะครับโอเคครับเรียกตัวมันออกมาครับไม่เห็นคนดีนะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อ่อยมาได้3 นาทีแล้วโอ้โหมันแย่งจะมาครับมีหน้ามาด้วยโอเคครับโอเคครับตายมันก็ตายอยู่นะโอเคครับตอนนี้เราก็มันก็ยังจะมีหน้ามาตัวบางหน้ามาใครให้มันมาเนี่ยไม่รู้น่ะไอ้ท่านเป็นเลยตัวที่เลือดน้อยมากเลยผมเห็นแป๊บก็ตายแล้วไม่เคยเห็นมันยืนได้นานเท่าไหร่หรอกนอกจากเจอกับพวกหมาแมวเนี่ยหมางูเนี่ยครับไม่ค่อยตายโอเค
ผมว่าไม่น่าจะชนะนะครับ เดี๋ยวเลย โอ้โหเพโดแบร์จิตใจมันทำด้วยอะไรโอเคครับผมขอกลับคำตั้งแต่คลิปแรกนะครับที่มาบอกว่าเกมนี้มันเกมง่ายๆนะกลับคำเลย เปลี่ยนใช่ไหมเนี่ย ฆ่ามันโอเคน่ะเห็นไหมผมบอกแล้วมันเลือดเยอะตรงไหนเลยท่านมันโดนนี่ไม่ทีก็ตายผมนึกว่ามันจะแทงไม่นานนะอะไรประมาณนี้นึกว่าไม่ได้นานหรอกฮะมันต่อไปตายครับไม่ตายครับยังเช็คได้อยู่นิดหน่อยแต่จุดแทนที่จะเป็นไททันตายนะครับจิงโจ้ตายไปแล้วช้างก็มาครับโอเคคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับบ๊ายบาย